แม่ผมอยากให้ผมเป็นดาราตั้งแต่เด็กตั้งแต่อยู่ในท้องเลยครับสายสะดือยังไม่ตัดเนี่ยก็ได้ยินแล้วเพราะว่าโฟสเดี๋ยวเป็นดาราแล้วต้องโตเดี๋ยวจะพาไปแคสนะรีบโตอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าผมว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะใช่ที่ได้รับโอกาสดีใจกับตัวเองแล้วกันที่แบบเราอดทนนะผมกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วกล้องถ่ายอยู่นี่แล้วโดนห้องน้ำอยู่เนี่ยมันต้องเดินประมาณ500 เมตรถึงไปถึงห้องน้ำอ่ะเดินไปห้องน้ำแล้วมีคนมาจับแขนผมเนี้ยบอกตามมาผมจะเดินไปห้องน้ำต้องเลี้ยวไปทางซ้ายป่ะแต่เขาให้เลี้ยวไปทางขวาที่มันมีป่าแล้วผมว่าเฮ้ยพี่ พี่ผมตามพี่ทำไมอะไรเงี้ยผมคิดในหัวเอ้ยไม่ใช่แล้วต้องไหว้พระหรือต้องพกเครื่องรางของขลังไหมคะก็ที่จริงไม่ได้ค่อยได้พกเลยครับแต่ก็ต้องพกแหละผมว่าจากเนี้ยและนี่คือ The Story of โฟร์ ณัฐวัฒน์ครับเริ่มเลยนะคะเด็กชายโฟร์ ณัฐวัฒน์รีวิวตัวเองให้ฟังหน่อยครับตอนที่เราเป็นเด็กชายโฟร์เนี่ยเรื่องอะไรที่เราทำให้แม่ปวดหัวมากที่สุดปวดหัวนะครับโอ้น่าจะหลายเรื่องนะเพราะว่าจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยผมว่าใครหลายๆคนก็เป็นมันจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านระหว่างเด็กแบบเด็กน้อยที่เชื่อฟังแม่มาตลอดกับวัยรุ่นที่แบบมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็จะตีกับแม่บ่อยอย่างเงี้ยทำให้แม่ปวดหัวบ่อยทุกวันนี้ตีไหมทุกวันนี้ก็น้อยลงครับอันนี้น้อยลงแต่ว่าก็จะตีในเรื่องแบบตลกอะไรเงี้ยไม่ได้ตีกันจริงจังอะไรเงี้ยเรื่องไหนที่ทำให้โฟร์กับแม่ปุ๋ยตีกันบ่อยที่สุดตอนที่เรายังเป็นเด็กการเลือกในการใช้ชีวิตแล้วกันการเลือกในการเรียนแล้วกันใช่เพราะว่าผมก็พอโตขึ้นเนี่ยเราก็จะมีเป้าหมายของเราที่เราอยากทำอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็เป็นตัวเลือกที่เสี่ยงแต่เราก็อยากจะลองเลือกดูแม่เขาก็แนะนำอีกทางนึงเราก็อยากไปอีกทางนึงอะไรเงี้ยแม่อยากให้ไปทางไหนและโฟร์ไปทางไหนครับคือมันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันที่ผมอยากจะตัดสินใจก็คือผมไม่อยากเรียนมัธยมปลายแล้วอะไรเงี้ยใช่อยากไปสอบเทียบไปเลยอย่างเงี้ยแม่ก็คิดว่าต้องเรียนยังไงก็ต้องเรียนมัธยมปลายเพื่อที่แบบมีประสบการณ์มีความรู้เพียงพอเพื่อที่จะไปมหาลัยเนี่ยผมก็รู้สึกว่านี่แหละผมเนี่ยมีเส้นทางของผมรู้สึกว่าเรียน3 ปีเนี่ยผมเสียเวลา3 ปีสำหรับผมนะผมไม่รู้ว่าความคิดคนอื่นเป็นยังไงนะแต่สำหรับผมรู้สึกว่าผมมีทางของผมแล้วที่ผมจะไปอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าแม่เดี๋ยวผมสอบเทียบเลยแล้วผมเนี่ยไม่เรียนแล้วมัธยมปลายผมสอบเทียบเข้ามหาลัยได้เลยรอดูเลยใช่แล้วก็แม่ก็บอกไม่ได้ก็เถียงกันตีกันอยู่อย่างเงี้ยตีกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เอาชนะเรื่องนี้แม่ได้ใช่ผมก็เอาชนะแม่ได้ด้วยความดื้อด้วยครับแล้วก็แบบก็บอกแม่แหละคุยกันดีๆว่าเดี๋ยวโฟจะตั้งใจทำให้ได้อะไรเงี้ยรอดูอะไรเงี้ยเรื่องไหนที่คุณแม่เป็นห่วงมากที่สุดตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่การใช้ชีวิตแล้วกันค่ะแล้วแม่จะมองผมว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยสู้คนแล้วก็เป็นคนที่แบบใครมาทำอะไรเนี่ยผมก็จะยอมหมดทุกอย่างอะไรค่ะใช่แล้วเขาก็เป็นห่วงเรื่องนี้ว่าโฟร์ต้องสู้คนนะใครทำเราเนี่ยเราต้องอย่าไปยอมอะไรเงี้ยแม่ชอบพูดเรื่องนี้แล้วโฟร์สู้ไหมสู้ครับสู้ใช่สู้แรกๆก็แบบไม่ค่อยสู้แต่ว่าหลังๆรู้ว่าต้องสู้ใช่แต่ว่าไม่ได้แบบไปหาเรื่องคนอื่นก่อนนะถ้าใครมาทำเราเนี่ยเราก็ไม่ยอมเหมือนกันจริงๆถ้าจะให้พูดถึงตัวเองตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่โฟร์มองตัวเองว่าเป็นเด็กแบบไหนเป็นเด็กที่ผมรู้สึกว่าอยากเข้ากับทุกคนได้แล้วกันใช่ครับตั้งแต่เด็กแล้วครับก็อยากทำทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยตั้งใจเรียนก็ผมก็เป็นคนตั้งใจเรียนนะแล้วก็ทำกิจกรรมก็ตั้งใจทำกิจกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเพื่อนหลายๆประเภทอะไรเงี้ยที่แบบเพื่อนเด็กหลังห้องก็จะมีเพื่อนแบบเพื่อนนักเรียนก็จะมีอะไรเงี้ยอยากเข้ากับทุกคนได้อะไรเงี้ยเคยคุยกับคุณแม่ไหมคะว่าอะไรเป็นสิ่งที่คุณแม่ภูมิใจในตัวโฟร์มากที่สุดอะไรภูมิใจเหรอเคยคุยหวานๆอะไรแบบนี้กันไหมคะแม่เคยบอกไหมว่าเรื่องนี้เนี่ยแม่ชื่นใจมากโฟร์เยี่ยมมากลูกเลยเชื่อว่าพี่แม่ผมเนี่ยภูมิใจกับผมทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแบบถ้าทำอาหารได้ถูพื้นได้เนี่ยเขาภูมิใจแล้วยันเป็นเรื่องใหญ่ๆอย่างแบบได้มาแสดงได้มาเป็นดาราเนี่ยเขาก็ภูมิใจนะเขาภูมิใจทุกเรื่องเกี่ยวกับผมเลยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นแบบเป็นกำลังใจตั้งแต่เด็กเลยแม่ผมการเข้าวงการเป็นสิ่งที่คุณแม่เคยวาดฝันไว้ไหมเคยว่าลูกชายจะมาเป็นดาราใช่แม่ผมอยากให้ผมเป็นดาราตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่อยู่ในท้องเลยครับเหรอคะใช่คือหมายความว่าไงหนูได้ยินเสียงแม่บอกเลยว่าโตมาเป็นพระเอกนะลูกใช่ก็ได้ยินตอนที่อยู่ในท้องสายสะดือยังไม่ตัดเนี่ยก็ได้ยินแล้วเพราะว่าโฟร์เดี๋ยวเป็นดาราแล้วต้องโตเดี๋ยวจะพาไปแคสนะรีบโตอะไรอย่างงี้
เคยถามไหมว่าทำไมแม่ถึงอยากให้โฟร์เป็นดาราแม่เขาอยากเป็นไงแม่อยากเป็นจริงๆ แม่ดูละครบ่อยจริงๆแม่อยากเป็นใช่ แต่แม่แบบแก่แล้วไงไม่ทันแล้ว ใช่ไม่ทันแล้วจำได้ไหมคะว่าเวทีแรกที่แม่พาไปแคสหรือพาไปประกวดอะไรเงี้ยยังจำความรู้สึกได้อยู่ไหมเวทีอะไรจำได้ไหมคะจำได้ครับค่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นเวทีประกวดครั้งแรกเลยครับจะเป็นการประกวดเดินแบบครับใช่เดินแบบชื่อว่า Smart Boy Smart Boy 2019ค่ะแล้วชนะไหมไม่ชนะค่ะจริงๆโฟร์ชอบที่จะมาสายนี้อย่างที่คุณแม่ชอบไหมหรือว่าเพราะแม่ชอบโฟร์เลยชอบเพราะแม่ชอบคือผมมาชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ที่โรงเรียนแล้วอะไรเงี้ยพอมีงานอะไรที่แบบเขาต้องการแบบคนหนึ่งตัวแทนอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่ยกมือก่อนเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันแบบก็เพิ่งอาจจะมาสังเกตกับตัวเองเหมือนกันว่าอยากเป็นคนที่มีคนสนใจอะไรเงี้ยค่ะอยากไม่ใช่เป็นเด็กขี้อายเราเป็นเด็กขี้อายหรือเปล่านี่เรากำลังจะบอกว่าเราไม่ใช่เด็กขี้อายนะเราเป็นเด็กกิจกรรมด้วยแล้วก็เป็นเด็กที่แบบเรียนเก่งด้วยก็อาจจะไม่ใช่เด็กขี้อายครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกขนาดนั้นแต่ว่าพอถึงจังหวะที่แบบต้องทำอะไรเงี้ยเราก็จะก็อาจจะเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกคนนึงมั้งครับใช่ตอนจังหวะที่เราไปประกวดเนี่ยความรู้สึกของการที่แบบอยู่ๆเรากำลังจะแบบไปประกวดที่เวทีที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าอยากชนะใช่อยากได้ที่1เพราะว่าเงินรางวัลตอนนั้น150,000เราตั้งใจที่อยากจะได้ตังค์ครับใช่อยากได้ตังค์150,000เยอะมากเลยค่ะแล้วเราก็ได้จริงไม่ได้ไม่ได้เวทีแรกไม่ได้ค่ะแต่ว่าพอมาเป็น Thailand School Star เวทีนี้เป็นเรียกว่าเป็นเวทีที่แบบทำให้เราตัดสายสะดือเราเข้าสู่วงการบันเทิงได้เลยไหม ก็อาจจะอย่างนั้นก็ได้ครับได้ก็เป็นเวทีที่เปิดโอกาสอะไรกันให้ลองทำหลายๆอย่างดูครับตอนพอเราชนะเวทีนี้เราค้นพบตัวเองหรือยังว่าเราอยากไปในทางไหนผมว่าอาจจะพบแล้วนะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมผิดหวังมากเลยนะกับการเดินแบบครั้งแรกที่ผมไม่ได้ที่ผมไม่ชนะอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากมาแก้มือในอันนี้อะไรเงี้ยใช่เวทีที่2เราก็ได้แล้วโชคดีแหละผมว่าผมโชคดีมันไม่ได้โชคดีหรอกผมว่าผมโชคดีที่แบบว่าตอนนั้นมันจังหวะมันประจวบเหมาะด้วยอะไรอย่างเงี้ยเคยมองย้อนกลับไปตัวเองในวันนั้นไหมว่าอะไรทำให้เราชนะคือผมเอาตรงๆแล้วตอนนั้นผมไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยพูดเลยว่าผมไม่มีความสามารถอะไรสักอย่างเลยครับแต่ว่าถ้าผมคิดนะในส่วนตัวของผมที่ทำให้ผมชนะอะไรเงี้ยก็คือความมั่นใจผมรู้สึกว่าผมไม่รู้ว่าผมเก่งหรือไม่เก่งแต่ว่าผมมั่นใจไว้ก่อนแล้วก็รู้สึกว่ามันมีคนเยอะมากพี่ตอนนั้นน่าจะไม่รู้ว่ากี่500 คนมั้ง500 คนสำหรับผมก็เยอะแล้วที่นั่งดูเราอะไรเงี้ยก็พยายามมั่นใจให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเห็นความมั่นใจของเราอย่างเงี้ยที่แบบอาจจะไปพัฒนาต่อได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรามีผลงานเรื่องแรกแฟนผมเป็นประธานนักเรียนมันก็ประสบความสำเร็จมากๆอีกเราคิดว่าอะไรทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้ความมั่นใจอย่างเดียวมันพอหรือเปล่าก็อาจจะไม่พอใช่ก็หลังจากที่เข้าไปใช่ไหมก็รู้แหละว่าตัวเองไม่ได้มีความสามารถอะไรเงี้ยไม่ได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยฝึกการแสดงฝึกร้องเพลงอะไรเงี้ยหลักๆตอนนั้นนะครับตอนที่เข้าวงการใหม่ๆแพชชั่นของโฟร์คืออะไรคะก็อยากเล่นซีรีส์อยากเล่นหนังเลยอยากตอนนั้นอยากเล่นซีรีส์กับเล่นหนังนี่ก็ถ้าช่วงแรกๆนะถ้าไม่นับช่วงนี้นะครับช่วงแรกๆก็จะเป็นเงินนี่แหละใช่ผมรู้สึกว่าตรงนี้อาจจะทำเป็นอาชีพได้แล้วก็พอเคยได้แล้วอะไรเงี้ยก็อยากได้อีกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่อาจจะหาเลี้ยงชีพเราได้ในอนาคตนะครับในวัย14โฟร์มองถึงอนาคตแล้วเหรอว่าเรากำลังจะหาอาชีพอะไรเพื่อดูแลตัวเองและครอบครัวมองหาที่จริงมองหาตั้งแต่เด็กเลยผมรู้สึกว่ามันต้องหมายถึงว่ามันต้องทำครับใช่เพราะว่าพ่อแม่เราก็เลี้ยงดูเราไม่ได้จนโตเนาะเขาก็อยู่กับเราได้เท่าที่เขาอยู่ไหวใช่ก็ต้องหาอะไรเป็นของตัวเองพอลูกชายดังมากๆคุณแม่พูดอะไรบ้างอะไรครับตอนที่เราโด่งดังมากๆคุณแม่พูดอะไรกับเราไม่ดังขนาดนั้นหรอกพี่ไม่ดังขนาดนั้นหรอกเราเป็นที่รู้จักแล้วเป็นที่รู้จักคุณแม่เป็นยังไงบ้างแม่ผมเห่อไหมลูกชายแบบเห่อไหมเหรอลูกชายฉันเป็นดาราแล้วจริงๆสมมติชมโฟนให้เพื่อนบ้านฟังหรือว่าไปที่ไหนก็จะพูดว่าลูกชายฉันอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีแหละเขาก็น่าจะภูมิใจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอวดผลงานที่ลูกเราไปแสดงอะไรเงี้ยแม่เป็นบิ๊กแฟนเลยไหม
เขาติดตามทุกผลงานของโฟร์ไหมคะ ทุกผลงานเลยครับ คุณแม่ดูผลงานแล้วคุณแม่ช่วยคอมเมนต์ด้วยไหมคะ ทุกอย่างเลยครับ ได้ยินคอมเมนต์ของคุณแม่เรื่องไหนมากที่สุด นี่สมมติผมติดนี้อย่างนี้ใช่ไหม ก็ดี ประมาณเนี่ยแค่นี้ เขย่า แค่นี้เนี่ย นั่งเขย่าเท้า ถ้ามันเห็นเป็นในภาพเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยโฟร์จะกระดิกเท้าเวลาสัมภาษณ์นะ อ่า มันบุคลิกไม่ดี อืม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องอะไรแบบโฟร์ต้องพูดให้ชัดนะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเขามีทุกวันเลยครับ ความโด่งดังที่เราได้มาในทุกวันเนี้ย มีอะไรที่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้เราไม่ชอบเลย ไม่มีนะผมชอบนะใช่ก็มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องแลกอะไรอย่างเงี้ ค่ะ ยแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมยอมแลกครับใช่หมายถึงว่าความอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ดังขนาดนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าความเป็นส่วนตัวเราก็จะลดน้อยลงจากชีวิตปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมพร้อมที่จะแลกอะไรอย่างเงี้ยผมอยากเจอทุกคนนะในที่สาธารณะอยากเจอแฟนคลับอยากเจอคนที่รู้จักเราอะไรเงี้ยก็จะดีใจทุกครั้งที่แบบเฮ้ยโหเราไปเดินดูในห้างเดินนี่แล้วมีคนรู้จักเราอะไรเงี้ยแบบดีใจมากๆเลยอะไรเงี้ย นอกจากเรื่องความเป็นส่วนตัวมีอะไรที่โฟร์ต้องแลกมาอีกไหมคะกับการมาอยู่ตรงนี้ ก็อาจจะเป็นชีวิตในแบบในวัยเด็กช่วงหนึ่งนิดนึงวัยรุ่นช่วงหนึ่งนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเราอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีเพื่อนเลยผมไม่ค่อยมีเพื่อนเลยทุกคนเนี่ยใช่สิ่งที่แรกก็คือแบบไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรเงี้ย ชีวิตวัยเด็กของเราหายไปบ้างบางส่วน ใช่บางส่วนครับใช่ แต่ว่าถ้าถามว่าวันนี้มันคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่เราแลกมามันคุ้มค่าแล้ว คุ้มค่ามากๆเลยครับใช่ ช่วงเวลาที่เจออะไรที่มันยากลำบาก เรามีวิธีก้าวข้ามอะไรแบบเนี้ยความรู้สึกที่ยากลำบากเจอเรื่องคอมเมนต์ลบๆอะไรเงี้ยเราก้าวข้ามอะไรแบบนี้ยังไง ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วกันใช่อันไหนผิดก็ว่าไปตามผิดอันไหนเราไม่ได้ผิดแล้วก็มองให้เป็นความสุขของเขาแล้วกันนะครับใช่ได้คอมเมนต์นะเขาได้คอมเมนต์เขาก็อาจจะคิดอย่างนั้นจริงๆนะแล้วก็เข้าใจเขาอะไรเงี้ย แสดงว่าโฟร์ก็ดูคอมเมนต์แฟนคลับอยู่บ้าง ดูครับ แล้วพวกแอนตี้แฟนเจอไหมคะ แอนตี้แฟนเหรอครับไม่เจอนะครับ ไม่เจอ ผมก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นแฟนคลับเราแหละอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้พูดว่าเขาเป็นแอนตี้แฟนเราหรอกผมก็เขาติดตามเรานะผมก็นับเขาเป็นแฟนคลับคนหนึ่งนะใช่เขามีสิ่งที่เขาไม่ชอบเกี่ยวกับเราอะไรเงี้ยก็แค่รับฟังอะไรเงี้ยใช่ก็อยากทำให้แอนตี้แฟนเนี่ยเป็นเป็นแฟนเราเป็นแฟนคลับที่รักเราอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เขาแบบมาต่อต้านเราเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีเจตนาที่ดีเราไม่ได้อยากไปแบบทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราผิดก็ขอโทษอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเราเริ่มกันใหม่ใช่เราเริ่มกันใหม่ได้อะไรเงี้ย ไม่ได้รู้สึกว่าการมีแอนตี้แฟนหรือเจอคอมเมนต์ลบๆมันบั่นทอนอะไรเราขนาดนั้นไม่ได้รู้สึกใช่ไหมคะก็ช่วงแรกๆก็จะรู้สึกครับเพราะว่าแล้วก็ผมก็ไม่ได้แบบเราเป็นเด็กด้วยนะแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่แบบไปทำให้เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกไม่ดีใช่แต่ถ้าเราทำผิดจริงๆเราจะขอโทษอะไรเงี้ย ตั้งแต่เข้าวงการมาเรื่องไหนเป็นเรื่องที่โฟรู้สึกว่ายากที่สุดก็นี่แหละแบบมันจะมีบางทีก็จะโดนแบบโดนตามแล้วผมกลัวไงช่วงแรกอะไรเงี้ยก็จะโดนตามแบบขับรถตามอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็น่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามเข้าใจแหละว่ามันเป็นส่วนน้อยมากๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราก็พยายามเข้าใจอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามขับรถหนี เราใช้วิธีนี้ใช่วันนั้นพี่เชื่อว่าผมขับรถเขาตามจากที่นี่แหละตามจากห้างแล้วเขาก็ตามขับรถผมรถแปลกๆมันตามเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็พยายามหยุดแล้วพยายามหยุดแล้วปุ๊บเขาก็ขับมาปุ๊บเขาไปจอดข้างหน้าปุ๊บแปลกๆแล้วนะปกติเขาต้องวิ่งไปถ้ารถปกติก็วิ่งไปเขาไปจอดข้างหน้าแล้วเราก็ไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาจอดข้างหน้าเราอย่างเงี้ยแล้วรอเราไปแล้วเขาตามสรุปวันนั้นเนี่ยผมขับรถรอบกรุงเทพเลยพี่เหมือนได้ทัวร์รอบกรุงเทพตอนนั้นประมาณ3 ทุ่มที่เขาตามใช่ไหมผมขับเป็น5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยผมก็กลัวไงแบบอาจจะหลุดอยู่แล้วแหละจะไม่ให้เขารู้ว่าเรากำลังจะไปไหนนี่หรอใช่เราจะกลับบ้านไงเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนแบบนี้หรอก็ไม่รู้ว่าเขาจะรู้ว่าเราบ้านเราอยู่หรือว่าเขารู้อยู่แล้วหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่อยากให้เขาตามขึ้นไปบ้านเราเราก็กลัวอะไรเงี้ยแล้วก็ขับรถรอบกรุงเทพเลยใช่ก็สนุกดีเป็นแบบไซต์ซีอิ้งกรุงเทพยามดึกใช่แต่หนูเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากนะบางคนเขาจะแบบไม่ได้เลยนะเพราะนี่มันถือว่าแบบ
มันก็เป็นภัยคุกคามอย่างหนึ่งทุกคนก็ต้องห่วงแบบค เขา วาม อาจ ปลอด จะ ภัยของ ผม ตัวเอ ผ ง มผมว่าเขาอาจจะอยากให้ของผม หรือว่าผมไปเหยียบเท้าเขาไว้ที่เขาบอกว่า เขาอาจจะมาบอกว่าเอ้ยน้องมาเหยียบเท้าพี่เหรอทำไมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเหรอ ก็นิดนึงก็นิดนึงแต่ว่า อืม ก็รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรมองให้ ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีวันหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยใช่ อันนี้คือเรื่องที่แบบยากที่สุดแล้วเรื่องไหนที่มันแบบดีที่สุดเป็นโมเมนต์ที่แบบเราจำสุดๆเลยสำหรับการที่มาอยู่ตรงนี้ ทุกวันเลยครับทุกวันที่ได้ทำงานอะไรเงี้ยใช่ผมรู้สึกว่าการได้เจอแบบเจอคนนะเจอแฟนคลับไม่ใช่แค่แฟนคลับนะเจอพี่เจอทีมงานอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันสนุกอะที่เราได้รู้จักคนใหม่ๆอย่างเงี้ยได้พูดคุยได้แบบรู้จักว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกดีมีความสุขดี คุณแม่อยากให้โฟร์ใช้ชีวิตอยู่ในวงการไปเรื่อยๆหรืออยากให้โฟร์อีกพาร์ทหนึ่งก็อยากให้เป็นเด็กที่แบบเรียนหนังสือให้ดีเหมือนที่โฟร์เคยทำได้ตอนเด็ก ใช่ใช่ใช่ก็อยากให้เป็นทุกทางเลยครับ อยากให้ดี ใช่ อยากให้ดีทุกทาง ใช่ใช่ อืม ช่วงหนึ่งก็จะบอกว่าเฮ้ยโฟสตั้งใจเรียนด้วยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากให้เรียนให้จบเหมือนกัน ค่ะ การที่โฟร์ตัดสินใจเรียนนิติศาสตร์ คุณแม่มีส่วนไหมหรือว่าเป็นความต้องการของโฟร์ล้วน ไม่มีครับผมคิดเองอันนี้ อืม ผมคิดเองว่าแม่ที่จริงแม่เขาไม่เคยบังคับเลยว่า ค่ะ ให้เรียนอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะเป็นห่วงถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เลือกเนี่ยมันยากสำหรับผมอะไรเงี้ยถ้าเขาคิดว่ามันเป็นไปได้ยากอะไรเงี้ยเขาก็จะลองคอยเตือนตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่เคยมากำหนดว่าโฟร์ต้องเรียนอันนี้นะต้องทำอันนี้นะอะไรเงี้ยก็จะใช้เขาจะใช้การแบบค่อยๆกล่อมไปเรื่อยๆค่อยๆกล่อมไปเรื่อยๆไม่ใช่แบบว่าสั่งว่าเฮ้ยโฟร์ต้องเรียนนิติศาสตร์นะไม่ใช่เขาบอกว่าเฮ้ยแม่ว่าถ้าเรียนอันนี้เนี่ยมันก็ดีนะมันก็จะแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะหาข้อดี ๆ ค่ะ คอยก่อขู่เราเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็จะก็อาจจะดีอะไรเงี้ย ค่ะ ชีวิตมหาวิทยาลัยเหมือนที่เราคิดเอาไว้ไหมคะหรือว่าการเรียนกฎหมายมันเป็นสิ่งที่โฟร์จินตนาการไว้ก่อนหน้านี้ไหมว่ามันจะเป็นแบบนี้ ก็ก็ตรงผมก็ไม่ค่อยได้ไปมหาลัยครับ ค่ะ ใช่เพราะว่าก็ทำงานนะครับ คือก็โชคร้ายด้วยแหละในเรื่องการเรียนอะไรเงี้ยโชคไม่ค่อยดีอ่ะเพราะว่าเราเข้ามหาลัยตอนที่เราทำงานเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราทำงานทุกวันเลยครับ ค่ะ ใช่ก็แบ่งเวลาก็จะยากนิดนึงครับ ถ้าไม่ได้เป็นดาราไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการโฟร์พอนึกภาพตัวเองออกไหมว่าตอนนี้โฟร์จะเป็นอะไรทำอะไรอยู่ห นึ รื ก อ ออก เป็น ครับ คนแบบไหนเล่าให้ฟัง ถ้าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นดาราเนี่ย อืม เท่าที่ชีวิตผมกำลังดำเนินไปนะ ผมก็เรียนนิติศาสตร์ใช่ไหมผมน่าจะเป็นอัยการ ทุกคนอาจจะคิดขัดในสมองนิดนึงว่า เฮ้ยโฟร์ทำไม จะเป็นได้ล่ะจะเป็นได้เหรอคาแรคเตอร์แบบนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมเป็นได้นะ ใช่ผมเป็นได้อะไรเงี้ยคาแรคเตอร์หน้ากล้องอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่ผมพูดไปอย่างเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่เป็นอะไรเดี๋ยวผมจะเป็นอัยการพวกผู้พิพากษา ไม่ได้อยากเป็นทนายด้วย เราไม่อยากเป็นทนาย เราอยากเป็นอัยการเราอยากเป็น ผมอยากเป็นอัยการผมอยากเป็นผู้พิพากษานายก็อยากเป็นนะแต่ว่าอยากเป็นตรงนั้นมากกว่านะ พี่ขอย้อนกลับไปถามทำไมโฟร์ถึงเลือกเรียนกฎหมาย ผมก็แค่อยากหาแพลน B สำหรับผม อืม อย่างเงี้ยใช่อันนี้ก็คือแพลน A สำหรับผม ค่ะ ในวันที่แพลน A มันไม่เวิร์กแล้วอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้เนาะเพราะว่าทำตรงนี้ผมก็รู้อยู่ว่ามันขึ้นลงแล้วใช่แล้วก็อยากหาแผนสำรองแล้วกันให้ชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยใช่ก็เลยเลือกอีกอย่างหนึ่งที่มันต่างจากตรงนี้ครับ ค่ะโฟร์เป็นคนวางแผนให้ชีวิตแบบนี้ทุกครั้งไหมคะ เวลาจะทำอะไรสักอย่างจำเป็นที่จะต้องหาแผนสำรองให้ตัวเองตลอด ก็ที่จริงก็ไม่ขนาดนั้นครับ ผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่จังหวะของชีวิตแล้วก็โอกาสครับก็ที่จริงต้องวางแผนต้องวางอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆ ว่าโอกาสอันไหนมันจะเข้ามาอะไรเงี้ย ค่ะ การที่เราเป็นคนที่วางแผนสำรองให้ชีวิตตลอดเนี่ยไอสิ่งเหล่านี้มันมายังไง ที่บ้านสอนมาหรือว่าโฟร์วางมันขึ้นมาเอง ไม่ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมความคิดของผมนะ ค่ะ มาจากพ่อผมแล้วก็แม่ผมอะไรเงี้ย อืม เขาก็จะคอยสั่งสอนนั่นแหละ สิ่งที่ทุกอย่างที่เราคิดนั่นแหละ ผมก็ ค่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันมาจากพวกเขาทั้งสองคนอะไรเงี้ยเขาเป็นคนปลูกฝัง การวางสเต็ปการวางแผน A แผน B โฟร์เอามาใช้ในวงการยังไงบ้าง ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองวางแผนอะไรอะไรเงี้ย ค่ะ แต่ว่าถ้าสิ่งที่แบบผมคิดเลยก็คือ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราไม่ควรทำได้อย่างเดียวครับใช่แล้วถ้าเป็นนักแสดงเนี่ยไม่ควรแสดงได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยเราควรเป็นนักร้องด้วยได้อะไรเงี้ยเราควรเป็น
นักเต้นด้วยได้เลยเราต้องทำทุกอย่างได้นะใช่ทุกวันนี้ยังมีอะไรที่โฟร์ยังทำไม่ได้อีกไหมคะในงานวงการเนี่ยผมว่าก็ทุกอย่างเลยนะผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลยพี่ใช่ก็ต้องแบบฝึกฝนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆครับพี่ไปเจอสัมภาษณ์ของเจมินายเขาบอกว่าเขาชอบโฟร์ที่เป็นเด็กมี growth mindset อ๋อครับพี่อยากว่าถ้าสมมุติว่าโฟร์มองตัวเองโฟร์คิดว่าตัวเองเป็นเด็กที่แบบเรามี growth mindset อยู่จริงๆตอนเด็กๆชอบดูคลิปบ่อยผมเป็นแบบพวกแบบจิตวิทยาตอนเด็กๆผมชอบดูบ่อยอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าผมได้ยินคำว่า growth mindset บ่อยมากเลยอะไรเงี้ยก็คือผมก็รู้สึกว่าผมไม่ชอบปิดกั้นอะไรนะปิดกั้นตัวเองอะไรเงี้ยผมก็จะชอบทำอะไรที่มันยากกว่าความสามารถตัวเองตลอดอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบทำให้เราพัฒนาอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นมาตรฐานของโฟร์ไหมว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการเราจะมีบาร์ที่สูงไปเรื่อยๆเราต้องทำงานที่ยากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนาตัวเองเป็นแบบนั้นมาตลอดเลยเหรอคะไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าพอเราตั้งแต่แรกเนาะพอเราเริ่มแบบรู้จักการแสดงเนาะเราก็อยากมีตัวเองอยู่ในภาพยนตร์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยซีรีส์ที่มันแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเราก็จะมีภาพในฝันของเราที่มันใหญ่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ตามความฝันเราอันนี้ตลอดยังมีความฝันอะไรที่เราอยากจะไปแต่มันยังไปไม่ถึงอยู่ไหมคะตอนนี้ไปไม่ถึงครับก็มีครับที่จริงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะก็อยากให้คนรู้จักผมมากขึ้นเลยกันนะครับใช่อยากให้ผลงานของผมกระจายไปสู่แบบทุกคนเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยทั้งระดับประเทศเลยระดับโลกเลยอะไรเงี้ยก็อยากเป็นอย่างนั้นถ้าสมมติว่าให้เลือกงานแสดงร้องเพลงเต้นเดินแบบหรืออะไรเงี้ยงานแบบไหนที่มันแบบปลุกไฟให้โฟร์มากที่สุดเป็นงานที่แบบให้เป็นงานแบบ number one เลยชอบมากที่สุดปลุกไฟแล้วครับที่จริงมันก็ทุกอย่างเลยนะแต่ว่าสิ่งที่ปลุกไฟมากที่สุดก็คือสิ่งที่ผมไม่ถนัดมากที่สุดเลยอะไรเงี้ยคือพวกแฟชั่นนะครับพวกถ่ายแบบเดินแบบอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวผมเนาะเราต้องเก๊กผมไม่ใช่คนเก๊กอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมเป็นคนชอบยิ้มนะพี่ใช่ชอบยิ้มอะไรเงี้ยแต่ว่าเดินแบบเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยยิ้มมันก็จะแบบเท่ๆอะไรเงี้ยต้องคีปคาแรคเตอร์อะไรเงี้ยเป็นอีกคนนึงก็เป็นตัวเราแหละแต่ว่าเป็นในความแบบมั่นใจในความหล่อของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งแบบรู้สึกว่ามันขัดแย้งกับตัวผมมากเลยแต่ว่ามันก็สนุกดีนะที่ได้ลองทำนี่ค่ะพูดถึงพาร์ทเนอร์แบบเจมินายบ้างอยากให้เล่าในมุมที่โฟร์ได้เห็นแต่ว่าคนอื่นไม่ได้เห็นเจมินายมีเสน่ห์หรือมีอะไรที่แบบเฮ้ยแฟนคลับไม่เคยเห็นเลยว่าเขาน่ารักได้ขนาดนี้พูดถึงเขาให้ฟังหน่อยค่ะไม่เคยเห็นเลยว่าน่ารักได้ขนาดนี้เหรอครับหรือมีมุมโกหรือมีมุมก็มีหลายคลิปวิดีโอครับที่เขาทำตัวแบบว่าน่ารักใช่ที่แบบตลกเขาชอบเล่นหน้าเล่นตาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมตอนนี้เขาไม่ค่อยทำแล้วเขาติดหล่อแล้วก็ติดหล่อไปแล้วแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยผมชอบอัดวิดีโอไว้เวลาเขาทำหน้าแบบหน้าตลกอะไรอย่างเงี้ยใช่น่ารักดีครับคิดจะปล่อยให้แฟนคลับได้ดูมั้ยไหมคะอย่าเลยครับไม่ได้เหรอคะผมเก็บไว้ดูคนเดียวดีกว่าเก็บไว้ดูคนเดียวเลยเหรอใช่เดี๋ยวจะตกใจมันหน้าเขาหล่อจะตายถ้าตลกเขาก็ยังต้องตลกแบบติดหล่อได้อยู่ครับผมแต่ว่าแฟนคลับดูไม่ได้เก็บไว้ดูคนเดียวมีมุมไหนของเจมินายที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่ารักมากจริงๆหรือว่าเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีมากจริงๆสำหรับเราอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะผมว่าการที่เขาไม่ค่อยแบบไม่ค่อยคิดอะไรนะไม่ค่อยอะไรมากกับชีวิตอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่านั่นแหละมันเป็นความสบายตัวของเขาบางทีเราทำอะไรไม่ดีกับเขาอะไรเงี้ยเราคิดว่าจะโกรธหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่โกรธบอกไม่เป็นไรโฟร์แบบสบายมากอะไรที่เราคิดว่าทำไปแล้วเขาจะโกรธทำไปแล้วเขาจะโกรธเหรอก็รู้สึกว่าอาจจะแกล้งเขาอะไรเงี้ยแกล้งเล่นเราเป็นคนขี้แกล้งไหมก็นิดนึงครับค่ะใช่ชอบแย่ชอบแกล้งอะไรเงี้ยหรอชอบแย่ใช่เราแกล้งเขาก็ไม่เคยโกรธเราหรอไม่เคยทะเลาะกันเลยเหรอคะก็มีเคยทะเลาะกันแต่ว่าเป็นช่วงแรกๆที่แบบเพิ่งรู้จักกันอย่างเงี้ยวิธีการง้อหรือวิธีการทำอะไรที่จะทำให้เขาหายงอนหรือหายโกรธแบบโฟร์ต้องทำยังไงก็พยายามทำให้เขาตลกเขาตลกไหมเขาโกรธนานไหมคะตลกแป๊บเดียวเขาก็ตลกแล้วใช่เขาแบบใจดีเงี้ยใจดีเจมินายใจดีมีมุมไหนของเจมินายที่แฟนคลับไม่มีทางรู้แต่โฟร์รู้มีไหมตอนอยู่ด้วยกันมีไหมคะพูดไม่ได้เลยสิแอบบอกก็ได้แอบบอกพูดไม่ได้มันไม่สามารถออกอากาศได้หรอ
ไม่ดีมั้งครับนิดเดียวก็ไม่ได้คือประมาณไหนประมาณไหนผมพูดแล้วมันสนุกผมนะอ๋อแต่เขาจะไม่สนุกโอเคสนุกเราจะตลกอย่างเดียวอาจจะไม่โกรธอาจจะโกรธผมจริงครั้งนี้จะโกรธละใช่ครับแต่ว่าอะไรพูดถึงมุมนี้ก็ได้อะไรที่ทำให้เราเป็นพาร์ทเนอร์มีเคมีที่แบบมันเข้ากันได้ขนาดนี้แล้วเป็นคู่ที่แบบแฟนคลับล่ะเราคิดว่าเสน่ห์ของเราทั้งคู่อยู่ตรงไหนคะเสน่ห์ของเราทั้งคู่เหรอครับก็ความเป็นเพื่อนกันนี่แหละครับแล้วก็แซวกันหยอกล้อกันปกติอะไรเงี้ยไอความขี้แซวขี้หยอกล้อเนี่ยมันลามไปถึงที่โฟร์ชอบแย่แฟนคลับชอบแกล้งชอบอะไรอย่างนี้ด้วยไหมใช่ใช่ทำไมมันพี่เจอดาราหลายคนที่เขาชอบแบบชอบแกล้งแฟนจริงๆแฟนคลับชอบใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้แต่ทำไปก่อนแฟนคลับชอบหรือเปล่าแต่เราชอบแฟนคลับชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่เราชอบแน่เรามีความสุขไม่รู้ว่าใครมีความสุขแต่เราเห็นปฏิกิริยาของแฟนคลับว่าเขาชอบเลยเหรอเราถึงแบบชอบเขายิ้มนะพี่ยิ้มพี่ไม่ชอบผมเหรอถ้าใครไม่ชอบผมเขาจะยิ้มใส่ผมไหมล่ะถ้าเขายิ้มแสดงว่าเนี่ยโดนตกละเขามีความสุขมีแบบไหนที่เราแย่แล้วเฮ้ยเขาไม่ยิ้มมารอบเนี้ยก็มีนะหรอแล้วก็ทำเป็นเล่นแบบเบอร์ของเราเลยแล้วก็โอเคขอโทษครับแต่เขารู้แต่คือแฟนคลับเขาชินใช่ไหมที่เราเป็นแบบนี้ชินครับแต่แฟนคลับเขาก็จะแกล้งเราก่อนนะที่จริงแกล้งยังไงคะเขาก็จะแบบเขาก็จะแกล้งของเขาอะไรเงี้ยชอบแซวอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่นกลับใช่ไม่โกงมีโมเมนต์อะไรที่มันเป็นโมเมนต์ที่เราประทับใจมากที่แบบเฮ้ยแฟนคลับเขาทำกับเราแบบทำให้เราขนาดนี้น่ารักกับเราขนาดนี้ก็ผมว่าเป็นโมเมนต์ที่เวลาไปงานหรือว่ามีคอนเสิร์ตหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามากันแบบเยอะมากนะแล้วเราก็เห็นแบบว่ามีจำนวนคนที่รักเราเยอะมากขนาดนี้อะไรเงี้ยก็มันใจฟูทุกครั้งครับค่ะก็คือแฟนคลับเรียกว่าเติบโตมาด้วยกันพร้อมกับโฟร์เลยเรียกแบบนั้นได้ไหมคะเติบโตก็ใช่ครับไม่ใช่ครับใช่มีอะไรที่เราเคยแบบอยากบอกเขาดีๆไหมแบบไม่อยากแย่แต่ว่าอยากบอกอยากขอบคุณอะไรแบบพลังจากพวกเขาจริงๆเคยแบบอยากสื่อสารแบบนี้ออกไปไหมคะก็ที่จริงก็ผมก็บอกอยู่ทุกๆครั้งนะก็อยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่แบบผมทำทุกวันนี้ที่ผมตั้งใจทำทุกวันนี้ก็เพื่อทุกคนครับผมใช่ก็บอกเขาอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยเป็นคนปากหวานกับแฟนคลับไหมคะซึ้งไหมพูดซึ้งบ่อยไหมก็บ้างครับบ้างก็พูดบ้างใช่ก็อยากให้เขารู้อะไรเงี้ยว่าว่าเราแบบเราตั้งใจทำงานของเราจริงๆเพื่อทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยใช่จริงๆเราเป็น extrovert ไหมผมเหรอก็อาจจะใช่นะค่ะใช่แต่ก็บางทีก็อยากอยู่คนเดียวแต่การที่ผมได้เจอคนอื่นอย่างเงี้ยผมมีความสุขก็อาจจะเป็น extrovert ก็ได้แต่ว่าเราชอบที่จะเจออะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆแบบนี้ตลอดใช่มีอะไรที่เราอยากเข้าไปเรียนรู้หรือมีอะไรที่เรากำลังอินอยู่เป็นพิเศษไหมคะถ้าไม่ใช่งานในวงการบันเทิงคิดไม่ออกอ่ะขี่ม้ามั้งหรอโอ้โหผมได้แสดงซีรีส์ไงแล้วผมเป็นบทขี่ม้าผมก็รู้สึกว่าผมอยากไปขี่บ้างอยากไปขี่จริงๆอะไรเงี้ยดูสนุกดีปกติโฟเล่นกีฬาไหมคะเล่นฟุตบอลครับอ๋อใช่มีแพชชั่นถึงขนาดอยากลงแข่งหรืออยากอะไรอย่างนี้ไหมคะฟุตบอลเหรอครับตอนนี้เหรออินขนาดนั้นไหมหรือว่าเราแค่ชอบแต่ถ้าตอนเด็กๆอ่ะผมอ่ะถ้าผมไม่ได้มาเป็นดารานะผมอาจจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติด้วยหรอใช่ผมรู้สึกว่าผมทีมชาติเลยเหรอนี่ผมเก่งเหมือนกันนะไม่ธรรมดาฮะเห็นหน้าติ่มๆอย่างเงี้ยผมเก่งนะพี่เรานี่เราเอาดีหลายด้านเหมือนกันนะเนี่ยอะไรครับเราเอาดีหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ยก็ผมเก่งนะพี่ฟุตบอลนี่ผมไม่เป็นสองหรอกเราเป็นตัวโรงเรียนปะเป็นตัวโรงเรียนเป็นตัวโรงเรียนเป็นกัปตันโรงเรียนเลยพี่โอ้โหเขาเป็นกัปตันโมถ้าสมมุติว่าโฟร์จะได้ย้อนกลับไปคุยกับตัวเองวันที่อยู่หลังเวทีประกวดนายแบบที่เราไม่ได้รางวัลครับผมโฟร์จะกลับไปบอกตัวเองวันนั้นว่าอะไรก็ดีแล้วที่แพ้ผมว่าก็ถ้าไม่แพ้มันก็เดี๋ยวมันง่ายเกินครับเดี๋ยวมันแบบอุ้ยชนะแล้วแบบอุ้ยเปิดเลยเวทีแรกอะไรเงี้ยใช่ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ไปเวทีที่2ใช่แพ้ก็ดีแหละจะได้เข้า GMMTV อุ้ยก็ตอบดีไม่หมดดีเลยถ้าชนะวันนั้นอาจจะไม่ใช่โฟนในวันนี้ก็ได้แบบนี้หรอก็อาจจะใช่ก็ใช่อะไรคือสิ่งที่โฟนรู้สึกว่านี่แหละคือความสำเร็จหรือสิ่งที่ทุ่มเทมามันเห็นผลเราถึงความรู้สึกแบบนั้นหรือยังโอ้ก็ผมว่าไม่ได้สำเร็จขนาดนั้นหรอกผมก็รู้สึกว่าอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็คิดว่าผมว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะใช่ที่ได้รับโอกาสใช่แล้วผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมรู้สึกว่าดีใจกับตัวเองแล้วกันที่แบบ
เราอดทนนะใช่ตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกอะไรเงี้ยสำหรับผมนะตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะไรเงี้ยตั้งแต่ใช้ชีวิตมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ยากเหมือนกันสำหรับแบบเด็กคนหนึ่งอะไรเงี้ยที่แบบได้เจออะไรมาแบบไม่ได้เยอะหรอกก็แบบเจออะไรเหตุการณ์ที่มันยากอะไรเงี้ยที่จะผ่านมาได้อะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าดีใจที่ผ่านมาได้อะไรเงี้ย พูดถึงผลงานหนังล่าสุดกฤษดาพาราไดซ์เคยเล่นอะไรสยองขวัญแบบนี้มาก่อนไหมคะ เคยตอนเด็กๆนะที่จริงอ่ะแต่ว่าผมอะไม่รู้เรื่อง ตอนนั้นผมอายุ14ครับก็เพิ่งเริ่มอ่ะแล้วผมก็ไปแสดงหนังผีเรื่องหนึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกผมก็แสดงไปอะไรเงี้ยเล่นเป็นเด็กคนหนึ่งแล้วก็ไฟช็อตโดนน้ำ จริงๆ จำได้อยู่เลย นี่ไม่ใช่ผลงานสยองขวัญเรื่องแรกแต่ว่าจริงๆเราเคยมีประสบการณ์มาแล้ว เคยมีแล้ว อืม ใช่แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมก็งงๆนิดนึงอ่ะผมก็งง ค่ะ ใช่ พอเราโตมาแล้วมันต้องแบบต้องแสดงเราเป็นนักแสดงนำเล่นหนังสยองขวัญมันยากสำหรับเราไหม ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นบทที่ชาเลนจ์แล้วกัน ค่ะ ใช่ที่ท้าทายแล้วกัน จริง ๆ เราเคยมีประสบการณ์เจอเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้บ้างไหม ก็เคยนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยเจอผีเหรอ เจอไม่รู้เจอผีหรือเปล่า เจอแบบ ก็เจอเนี่ย อันนี้ที่นี่แหละ กองถ่ายเหรอ ใช่ แสดงว่าเกิดขึ้น ไม่นานมานี้เอง ใช่ ประมาณไหนเล่าให้ฟังหน่อยเป็นกลิ่นเป็นเสียงหรือเป็นอะไร เป็นคนดีกว่า เห็นเป็นคนเหรอ แต่ว่าคนเนี่ยแปลกๆอยู่ดีๆเขาก็มาจับตัวเราแล้วเขาก็พูดเสียงตามมาผมก็งงเฮ้ยใครวะ พี่ผมไม่ตามพี่นะย่าง ได้ เงี้ย บอกใครเนี่ยได้บอกทีมงานไหมว่าเฮ้ยพี่เจอคนแปลกๆมาจาก ไม่ได้บอก ทำไมอ่ะ ก็ผมคิดว่าผมหลอนไปเองไงผมก็เลยไม่ได้บอกอะ หรอ ใช่ เห็นหน้าไหม ฮะเห็น นี่ไม่ได้ตลกใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ตลก เจอผีเนาะ ไปเจอผีไม่ได้ผีเป็นคนนี่แหละ แต่ว่าคนแล้วแปลก หรอ ไม่ใช่เป็นหนึ่งในทีมงานด้วย ๆใช่ผมกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำมันจะอยู่ไกลๆมันเป็นรถห้องน้ำครับมันอยู่ไกลๆแบบมันอยู่แบบไกลๆเลยแล้วมืดๆเลยอะแล้วกล้องถ่ายอยู่นี่แล้วโดนห้องน้ำมันอยู่เนี่ยมันต้องเดินประมาณ500 เมตรถึงไปถึงห้องน้ำอะแล้วข้างๆห้องน้ำก็จะเป็นแบบป่ารกร้างเลย ค่ะ กำลังจะเดินไปห้องน้ำใช่ไหมกำลังเดินไปห้องน้ำแล้วมีคน เนี่ย ที่บอกให้ตามมาเนี่ยมาจับแขนผมเนี้ยบอกตามมาผมจะเดินไปห้องน้ำต้องเลี้ยวไปทางซ้ายป่ะแต่เขาให้เลี้ยวไปทางขวาที่มันมีป่าแล้วผมว่าเฮ้ยพี่ พี่ผมตามพี่ทำไมอะไรเงี้ยนี่ผมคิดในหัวเอ้ยไม่ใช่แล้วผมก็สะบัดแขนออกแล้วผมก็ไม่ฉี่อะพี่กลับไปเลย อืม กลับไปเลย วิ่งกลับไปเลย แล้วก็ไม่กล้าบอกทีมงานด้วยเหรอคะ ไม่กล้าผมว่าก็เขายังอยู่ในกองถ่ายผมไม่รู้ อ๋อ เขาผีเข้าอยู่หรือเปล่าไงถ้าสมมติว่าบอกแล้วเขาจะมาตามอีกรอบไหมล่ะ เขาจะมาตามเราไหม เออ หรือ ใช่ ว่า ไม่ต้อง ทีม คิด งาน ดิ จะกลัวไปด้วย ไอ้ นี่หรอ พี่คนเนี้ยจะมาตามผมอีกไหมเนี่ยแบบเฮ้ยเราก็คิดแล้วถ้าเราบอกไปแล้วเดี๋ยวเขาไปหา เขาแต่ง คนนั้น ตัวแบบเรานี่ไหม เขา น้องเห็นไหมว่าเขาแต่งตัวยังไง เห็นเขาเป็นคนพี่เขาเป็นคนที่อยู่ คน ใน อะไร กง จะมา ถ่ย พาหนูเข้าป่า ก็ใช่ไงพี่ก็คิดเหมือนกันไหมล่ะ เออ ว่าคนอะไรจะพาผมเข้าป่า แล้วเขาก็พาผมเข้าป่าผมก็เฮ้ยอะไรอ่ะไม่เอาอ่ะอะไรอย่างเงี้ย รูปลักษณ์ประมาณไหนคะ ผู้ชายแก่ๆหน่อย แก่ด้วย ใช่แต่เขาเป็นทีมงานนี่แหละ แต่ป อ๋ กติ อ เขา แต่รู้สึกว่าเขาพูดไม่ปกติ ใช่เขาพูดแบบเหมือนมีอะไรมาโดนบันดาลใจให้เขาพูดอ่ะ อืม ปกติเขาจะยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหม ค่ะ แล้วก็จะเล่นกับเขาไงแต่เนี่ยตามมาไม่ตาม พอสว่างแล้วอะหนูได้ไปถามพี่เขาไหมว่า พี่จะพาผมไปไหนหนูได้ไปคุย พี่ กับ จะ เขาไหม กล้าเข้าไปถามไหมล่ะ เป็นพี่จะกล้าเข้าไปถามมา เผื่อมัน พี่จะให้ผม สว่างแล้ว ตาม อะ ทำไมไม่กล้าดิ พี่เมื่อวานพี่จะพาผมเดียวเข้าป่าพี่รู้ตัวป่ะอย่างเงี้ย ไม่เอา ทำไมอะ กลัวดิพี่ แสดงว่าพอเจอหน้าในกองหนูก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ ใช่เขาหนีครับห หร นี อ ครับเดินแล้วก็หนีเลยครับ ความรู้สึกตอนนั้นคือ หลอนครับแล้วก็กลับไปนอนโรงแรมคนเดียวด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่แกเขาจะเปิดประตูห้องเราปะวะแต่ไม่ใช่หรอกอันนั้นหลอนไปเอง อันนี้หลอนไปเองคือเขาไม่ได้อะไรหรอกเขา แต่ เป็ ตอน นคน นั้น นิ รู้ สั สึ ย ก ดี แปลก นะ จริงๆ แต่ตอนนั้นรู้สึกว่ามัน ตอน ผิด นั้น ปก รู้สึ ติ กว่า จริง อะไรเนี่ยจะตามมาทำไม ๆอืม เออ ต้องไหว้พระหรือต้องพกเครื่องรางของขลังไหมคะ เวลาเขาถ่ายหนัง ก็ที่จริงไม่ได้ค่อยได้พกเลยครับ ค่ะ ใช่แต่ก็ต้องพกแหละผมว่าจากเนี้ย พูดถึงหนังเรื่องนี้ พอร่วมงานกับยอดมีอะไรที่ชาเลนจ์เราบ้าง ผมรู้สึกว่ายอดเขาเป็นคนแสดงเก่งไง ค่ะ แสดงเก่งมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทักษะจากเขานะได้วิชาจากเขาอะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบได้ร่วมงานกับยอดอะไรเงี้ย พูดถึงฝากผลงานกฤษดาพาราไดซ์เนี่ยค่ะ นอกจากเรื่องหลอนที่จะมีคนพาไปเข้าป่าแล้วมีเรื่องอะไรที่แบบแฟนๆต้องมาดูเรื่องนี้ให้ได้ คือสถานที่นี้เนี่ยหลอนจริงๆ ผ
ผมว่าเป็นสวนน้ำล้างจริงๆล้างไม่ได้หมายความว่าล้างให้สะอาดนะหมายถึงว่ารกล้างจริงๆใช่ทุกคนต้องไปดูเพราะว่ามันได้รับแรงบันดาลใจแล้วกันจากเรื่องจริงๆอะไรเงี้ยที่แบบคือในเรื่องเนี่ยก็มันมีกลุ่มเด็กกลุ่มเพื่อนแล้วกันที่แบบอยากเข้าไปลองดีไงไม่เชื่อไงว่าแบบเฮ้ยมันจะมีจริงหรือเปล่าวะผีในสวนน้ำอ่ะอยากลองดูอะไรเงี้ยนำทีมโดยไอ้แท็กที่ถือหลอดไฟอยู่ใช่เข้าไปลองดีกันอะไรเงี้ยเข้าไปถ่ายคลิปเล่นกันใช่แล้วก็มีเหตุการณ์ทำให้คนคนหนึ่งหายไปคนคนหนึ่งในกลุ่มหายไปทำให้เขาเนี่ยต้องตามหาคนนั้นแต่ไม่รู้เด็กคนนั้นที่หายไปเนี่ยมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือยังไม่มีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ต้องตามหาให้ได้อะไรเงี้ยก็ไปรอดูว่าเขาจะตามหาได้ไหมและเขาจะออกจากสวนน้ำล้างนี้ออกมาได้ไหมอะไรเงี้ยเขาจะมีชีวิตรอดออกมาได้ไหมพูดถึงผู้กำกับหน่อยพี่ไม้เป็นยังไงบ้างคะกับการร่วมงานกันในครั้งนี้พี่ไม้เหรอครับพี่ไม้น่ารักมากเลยแล้วก็เก่งมากเลยใช่ตั้งแต่แบบเขียนบทแล้วก็กำกับภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็ให้อิสระเราในการเล่นใช่แล้วมีมุกอะไรที่แบบอยากสอดแทรกเข้าไปอะไรเขาบอกโอเคได้เลยเต็มที่เลยโค้ดอะไรเงี้ยเราก็ขายของแล้วก็ของมาขายว่าผู้กำกับจะซื้อไหมใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นหนังผีด้วยแต่ว่ามันก็เป็นคอมเมดี้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะมีความคอมเมดี้สอดแทรกเข้าไปอะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเคได้เลยซื้ออะไรเงี้ยสิ่งที่ได้จากการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์เรื่องนี้โค้ดได้อะไรกลับมาได้อันนี้ละกันได้เติมเต็มความฝันเราละกันอีกหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยที่เราแบบอยากเล่นหนังมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่14อะไรเงี้ยผมอยากเล่นหนังมากเลยจน18เราได้เล่นหนังแล้ว1918หรือ19เราได้เล่นหนังแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้เติมเต็มความฝันใช่ก็รอวันที่หนังฉายอะไรเงี้ยเราก็จะไปดูเราในแบบจอใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่เราเคยเล่นเป็นเด็กโดนไฟช็อตมาแล้วนะใช่ขอดูถ้าเด็กโดนไฟช็อตอีกทีโดนไฟช็อตใช่ไหมถ้าโดนไฟช็อตแล้วผมก็ตายในบ่อน้ำอ่ะพี่ผมมุดเอาไปบ่อน้ำพี่ประทับใจฉากที่หนูโดนไฟช็อตมากจริงมันเป็นผีไงแล้วเหมือนเราเดินสะดุดอ่ะแล้วมันเป็นบ่อน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็นอนอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ช็อตจากเด็กที่โดนไฟช็อตอย่างเงี้ยชุบแล้วพี่ตอนนั้นผมยังไม่เล่าให้ฟังพี่ทำไมรู้ไหมไฟช็อตอ่ะเขาถ่ายเป็นแบบลองเทคอ่ะแล้วเป็นภาพกว้างอ่ะแล้วพี่จินตนาการดูว่าตรงนั้นอ่ะกองนั้นคนน้อยไม่ค่อยมีคนมีมากสุดก็ช่างกล้องมันมี 3-4 คนที่ตายตอนนั้นอ่ะมันก็จะมีคนตายในที่หนึ่งมีคนตายในที่หนึ่งแล้วผมตายในบ่อใช่ป่ะพอผมช็อตตายคนแรกไงพี่ผมก็ตายปุ๊บแล้วผมไม่สามารถขยับได้ใช่ไหมเพราะว่ายังเห็นผมอยู่แบบกว้างๆอะไรเงี้ยผมก็ต้องนอนอยู่อย่างนั้นนะพี่แล้วนอนอ่ะมันคืออะไรรู้ไหมมันคือบ่อน้ำที่ขุดหลุมอ่ะแล้วมีซากใบไม้ซากต้นไม้ซากกิ่งไม้เต็มไปหมดเลยแล้วผมก็ต้องนอนอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วพี่ตัวอะไรก็ไต่ผมเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วผมก็ต้องทนอยู่อย่างนั้นอ่ะเพราะเราตายแล้วไงเราต้องนิ่งไงเราไม่สามารถหายใจแล้วว่าพี่แป๊บนึงได้ไหมอะไรเงี้ยเราต้องนอนอยู่อย่างนั้นอ่ะนอนอยู่ค้างอยู่อย่างนั้นแล้วพี่น่ากลัวน่ากลัวคันก็คันนะพี่นั่นคือประสบการณ์ที่หลอนที่สุดละใช่อันนั้นหลอนมากอันนั้นหลอนของจริงละหลอนมากเลยแต่ว่าแล้วยังเด็กอยู่ด้วยใช่มันเป็นไปถ่ายที่แบบป่าแบบไกลๆเลยอันนั้นน่ากลัวกว่าสวนน้ำอันนี้อีกโอเคนอกจากหนังเรื่องนี้แฟนๆยังติดตามโฟร์ธในผลงานอะไรนับจากนี้อีกบ้างคะครับผมก็จะมีซีรีส์ครับซีรีส์ของ GMMTV ครับใช่ชื่อ Ticket to Heaven นะครับน่าจะใกล้ออนแล้วครับแล้วก็ Scarlet Heart Thailand ปีนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยครับก็ฝากทุกคนติดตามคอนเสิร์ตด้วย